The Shepherd Boy and the Wolf เด็กเลี้ยงแกะกับหมาป่า There was a shepherd boy who watched a flock of sheep near a village. มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งคอยดูแลฝูงแกะบริเวณใกล้ๆหมู่บ้าน The boy got bored, so he playfully cried, เขาเกิดเบื่อจึงร้องขึ้นเล่นๆว่า Wolf! Wolf! หมาป่ามาหมาป่ามา to bring out the villagers. เพื่อเรียกให้คนในหมู่บ้านออกมา They were alarmed and came out to help the boy. คนในหมู่บ้านตกใจรีบออกมาช่วย But they found no fox แต่กลับไม่พบหมาป่า and saw the boy was laughing at them. และเห็นเด็กเลี้ยงแกะกำลังหัวเราะ They went back with anger. พวกเขากลับไปด้วยความโกรธ After a while, หลังจากนั้นสักพัก the boy yelled for help again, เด็กเลี้ยงแกะก็ร้องขอความช่วยเหลืออีก and the villagers came again to help him. ชาวบ้านก็ออกมาเพื่อจะช่วยเขาอีกครั้ง However, they found nothing but the laughing boy. อย่างไรก็ดี พวกเขาก็ไม่พบอะไร นอกจากเด็กเลี้ยงแกะที่กำลังหัวเราะอยู่ This time, they went back with even more anger. คราวนี้ พวกเขากลับไปด้วยความโกรธยิ่งกว่าเดิม Unfortunately, the wolf really came in the end. โชคร้ายที่ในที่สุด หมาป่าก็มาจริง The boy panicked, shouting in terror, ๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจ และร้องตะโกนด้วยความกลัวว่า Please help me! The wolf is killing the sheep! ช่วยผมด้วย หมาป่ากำลังฆ่าแกะ But this time, no one came out to help him. แต่คราวนี้ไม่มีใครออกมาช่วยเขาเลย Moral of the story: no one believes a liar, even when he speaks the truth. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครเชื่อคนโกหก แม้ว่าคนผู้นั้นจะพูดความจริงก็ตาม Vocabulary: คำศัพท์ shepherd, คนเลี้ยงแกะ wolf, หมาป่า village, หมู่บ้าน villager. คนในหมู่บ้าน Unfortunately, อย่างโชคร้าย terror, ความน่ากลัว ความกลัวอย่างรุนแรง flock, ฝูงสัตว์ panic. ตื่นตกใจ